สวัสดีค่ะกลับมาเจอโคสิริวัฒน์นะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเสื้อใส่รับซัมเมอร์จริงๆประเทศไทยเนี่ยมันแบบซัมเมอร์ได้เกือบทุกเดือนอยู่แล้วนะคะเสื้อตัวนี้ทำไม่ยากนะคะอุปกรณ์ไม่ยากแล้วก็ไม่ต้องใช้แพทเทิร์นด้วยที่สำคัญนะคะพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกัน